Under the Dome เทปนี้นะครับเรามุ่งหน้ากันมาที่จังหวัดนครราชสีมาหรือว่าโคราชของเรานี่เองนะฮะจังหวัดนี้ก็ไม่ไกลกรุงเทพนะครับ one day trip ได้ง่ายๆเลยตอนนี้ครับเทรนด์ของเรื่องการแคมปิ้งการเอารถ RV รถบ้านแบบนี้ออกมาเนี่ยกำลังเป็นที่นิยมมากนะครับก็เสร็จเราแน่นอนทริปนี้เราก็จึงนำรถบ้านออกมาแล้วเราจะแคมปิ้งกันอยู่ที่นี่เลยนะครับนั่นคือแคมป์ไฟร์คาเฟ่เขาใหญ่นั่นเองนะฮะเดี๋ยวเราขอเตรียมรถให้เรียบร้อยจัดเรื่องอุปกรณ์ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราออกไปหาวัตถุดิบที่เดี๋ยวคืนนี้เราจะทำอาหารกันนะครับขอตัวนะครับโอเคครับตอนนี้เราตั้งตัวแคมป์เรียบร้อยแล้วแต่ผมเชื่อว่าหลายคนคงอยากดูข้างในนะฮะเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าเพราะเทป Under the Dome ของเราเทปนี้นะฮะก็ชิลๆอยู่แล้วเราไม่เร่งรีบนะครับเดี๋ยวจากนี้ก็แค่ไปหาวัตถุดิบตอนนี้พาโชว์รถก่อนบางคนอาจจะสงสัยเฮ้ยนอนกันยังไงเพราะว่าดูแล้วจากข้างนอกรถมันดูเล็กเนอะผมว่าเดี๋ยวเข้ามาข้างในกันดูครับก็เข้ามามันก็จะมีส่วนที่เป็นเหมือนกับเขาเรียกแกลเลอรี่ครับเป็นโซฟาใช่ไหมฮะเป็นเหมือนห้องนั่งเล่นเล็กๆอะไรแบบนี้หมุนมาด้านนี้เขาก็จะมีครัวนะครับซึ่งก็มีซิงค์ล้างจานนะฮะมีตู้เย็นนะครับซึ่งก็เป็นตู้เย็นที่จะใช้ไฟฟ้าก็ได้หรือใช้แก๊สก็ได้นะเตาแก๊สนี่อันนี้ก็เป็นเตาแก๊สสามารถทำอาหารได้เลยนะครับผมชอบมากทำไมว่ามีเตาอบด้วยนี่ก็มีไมโครเวฟนะครับผมส่วนที่กั้นเอาไว้ข้างหลังผมจะเป็นห้องนอนเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับเป็นห้องนอนแล้วมันก็เป็นเตียงประมาณเกือบจะควีนไซส์อะครับเหมือนควีนไซส์แล้วก็ปาดไปนิดนึงในนี้ก็จะมีอ่างล้างมือในขณะที่เราเติมน้ำเต็มเนี่ยประมาณ3วันนะครับก็สามารถอาบน้ำอุ่นในนี้ได้ด้วย อันนี้จริงๆก็ใครรักใครชอบอะผมว่าอยู่ในนี้ได้เป็นเดือนนะครับปาฟังผมโม้มาเยอะแล้วนะฮะเดี๋ยวเราออกไปหาวัตถุดิบเด็ดๆกันดีกว่าเดี๋ยวตลาดจะวายซะก่อนไปครับโอเคครับแล้วตอนนี้ผมอยู่ที่บ้านท่างอยนะฮะท้ายเขื่อนลำตะคองโอ้โหบรรยากาศนี้ดูแปลกตามากมีทั้งถนนมีทั้งเรือมีทั้งน้ำติดกันหมดนะฮะตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าไปหาวัตถุดิบนะครับซึ่งวัตถุดิบของเราที่เราจะหานี่ก็เป็นปลาอย่างแน่นอนปลาเขื่อนเนี่ยถ้าใครได้ชิมก็จะรู้ว่ารสชาติเขาดีเขาจะไม่มีพวกกลิ่นดินอะไรแบบนี้นะฮะปลาดุกยักษ์นะพี่เนาะใช่ไหมครับสวัสดีครับพี่อ๋อพี่เป็นเจ้าของร้านส้มเกลี้ยงปลาสดค่ะส้มเกลี้ยงปลาสดเหรอฮะเดี๋ยวนะคุยกันนิดนึงฮะปกติแล้วก็คือจะปลาขึ้นทุกวันขึ้นทุกวันค่ะอ๋อแต่ปลาแล้ววันนี้เกิดอะไรขึ้นพี่ลมแรงค่ะคลื่นแรงก็ไม่ค่อยออกหาค่ะใช่ไหมเนาะก็อันตรายด้วยใช่ค่ะเดี๋ยวผมรอเรืออีกหน่อยถ้าอย่างนั้นนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูปลาที่เรือกันนะครับตอนนี้มีเรือขึ้นมาแล้วปลานิลเพียบเลยโอ้มีตัวใหญ่ด้วยมีตัวใหญ่ด้วยตัวใหญ่นั่นน่าจะกิโลพี่2 โลกว่าเนาะสวยเลยอ่ะโอ้นี่บางตัวยังไม่ตายเลยอ่ะยังไม่ตายทั้งตัวนะครับเอาเหรอฮะแต่ตัวใหญ่นิ่งไปแล้วยังเลยครับมันไม่มีเฉยมันนิ่งเฉยโอเคงั้นผมจองตัวใหญ่นะครับ1 ตัวเนาะเดี๋ยวเอาขึ้นไปชั่งแล้วทำให้ผมหน่อยเดี๋ยวมีคนทำที่เขียงอยู่ใช่ไหมเดี๋ยวให้คุณนัทพาไปเอาอ๋อโอเคขอบคุณมากครับขอบคุณมากได้แล้วเราได้ปลานิลแล้วนะฮะปลานิลเขื่อนเมื่อกี้คิดเมนูแล้วว่าเดี๋ยวเราจะไปผัดเผ็ดเนาะปลาดุกแล้วกันพี่มาแล้วทำแล้วหั่นเป็นชิ้นให้ผมด้วยนะครับอันนี้สับไปเลยง่ายดีโอเคครับได้แล้ว2 เมนูตอนนี้ผมอยู่ตลาดนะครับในอำเภอปากช่องนะฮะก็อยู่ข้างหน้าผมละของน่าจะครบหมดตลาดเช้าตอนนี้เราก็ต้องมาซื้อพวกเครื่องปรุงพวกสมุนไพรต่างๆนะครับพริกกระเทียมข่าตะไคร้ใบมะกรูดเพราะว่าเมื่อกี้เราได้ปลานิลนะฮะตัวใหญ่มากคนยังเยอะอยู่เลยไปเดี๋ยวเข้าไปดูในตลาดครับ
ปลาได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมว่ามาปักช่องมวกเหล็กเขาใหญ่พื้นที่เหล่านี้เนี่ยเรื่องเนื้อเนี่ยเขาดังมากๆเหมือนกันนะฮะตอนนี้เราอยู่หน้าร้านเนื้อนี่เลยครับสหกรณ์โคเนื้อมหาวิทยาลัยเกษตรนะฮะอันนี้ไว้ใจได้ว่าสะอาดแล้วก็ถูกหลักอนามัยแน่นอน ครับสวัสดีครับ ขออนุญาตถ่ายไปด้วยนะครับ ได้เลยครับได้เลยค ต รับ อนนี้เราเป็นเทปที่เรามาเที่ยวโคราชแล้วมาแคมปิ้งกัน ได้ค เพ รับ ราะฉะนั้นมา ครับ ที่แถวเนี้ยมันก็ต้องเป็นเรื่องของเนื้อถูกไหม ใช่ค ฮะ รับใช่ครับ ใช่ไหมครับปากช่องนี้เรื่องเนื้อเขาดังอยู่แล้ว ใช่ครับเป็น วัน พวก นี้ ส เรา เต็กครับ ผมอยากจะเอาเนื้อไปทำอะไรดีล่ะเอ่อมีส่วนไหนบ้างครับเนี่ยผมเห็นมีป้ายอยู่ ถ้าไป ครับ ทำสนใจเป็นแบบเป็นสเต็กใช่ไหมครับสเต็กหรือว่า ครับ มีทั้งสเต็กมีทั้งย่างได้หมดเลยครับ ย่างสเต็กอันนี้ส่วนไหนครับเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นริบอายค อ๋ รับ อเป็นริบอาย ใช่ครับอันนี้ก็จะเหมาะกับสเต็กเนื้อของเรานี่จะเป็นเนื้อไดเอทนะครับ อ๋อเป็นไดเอทด้วยเหรอฮะ ใช่ครับเป็นโคขุนพันธุ์กำแพงแสนครับมาจากกำแพงแสนหมดเลย โอ้จริงๆโคขุนกำแพงแสนนี่ดังนะฮะ ใช่ครับอยู่ในมอเกษตรนะครับกำแพงแสน อ๋อเยี่ยมเลย แล้วนี่ก็คือเป็นสาขาที่อยู่ที่ปากช่อง ใช่ครับเป็นสาขาปากช่องต่างจังหวัดมีแค่ปากช่องที่เดียว แล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็นที่กรุงเทพในมอเกษตรอตกบองมา ถ้า เช่ ว่าอยากจะมาพื้นที่แถวนี้ถ้าจะเป็นโคขุนกำแพงแสนเนี่ยต้องมาที่นี่ ใช่เลยครับ โอเคครับเอาเป็นริบอายแล้วกันครับ ริบอายนะครับ โอ้มาแล้วเนื้อจาก KU Beef นะครับ ขอบคุณมากเลยริบอาย1ชิ้นโตๆเลยนะฮะเมื่อกี้เราได้ปลาเราได้เนื้อนะฮะก็ต้องมีผักด้วยนะครับ ตอนนี้ผมมาอยู่ที่ Sweet and Green นะครับ ก็มาอยู่หน้าช็อปของเขาเลย สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวขอดูเยี่ยมชมวัตถุดิบไปทำอาหารนิดหนึ่งครับ วันนี้ผมมาแคมปิ้งที่เขาใหญ่ ได้ค่ะ เชิญด้านในได้เลยค่ะ ที่เขาบอกว่าที่นี่จะดังพวกผักปลอดสารพิษมาก ใช่ ไหมครับ เดี๋ยวมีอะไรแนะนำผมบ้างครับ มี วันนี้จะมี อ๋อเป็นพวก ผั ใบ สลัด เขียว ใช่ ผักส ค่ะ ลัด พืชใบ หมดเลย เขียวแล้วก็มะเขือเทศ อ๋อมี เด่ ต้ น น ๆของเราคือมะเขือเทศ มีต้นอ่อนทานตะวันด้วยเหรอฮะ มีค่ะ โอ้ ข นี่ องเราปลูกเองทั้งหมดเลย อ๋อเพราะเมนูวันนี้เราจะมีแบบไทยๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยฮะ ได้ค่ะ เห็นบอกข้างหลังมีปลูกด้วยอย่างงี้ผมเดินไปดูได้ไหมฮะตรงที่ปลูก ได้ค่ะ เดี๋ยวแอนพาเดินชม เหรอฮะ ได้ คือไปเด็ดแต่ตรงนั้นได้เลยเหรอะฮะ ได้ค่ะ อ๋อ เด็ดแล้วก็ จริงอะ สามารถทำกับข้าวได้เลย ตอนนี้นะครับผมได้แล้ววัตถุดิบผักสดๆเลยขอบคุณมากนะฮะ Sweet and Green นะฮะที่ทำให้ผมได้วัตถุดิบกลับไปทำอาหาร เดี๋ยวเรากลับไปลุยกันดีกว่าที่แคมป์ของเรานะครับ ก่อนจะมืดครับไปโอเคครับก็กลับมาถึงแคมป์ของเรานะฮะมืดพอดีเลย วันนี้เราไปตะลุยได้วัตถุดิบต่างๆ มามากมาย ต้องบอกว่าเพลินมากเลยอ่ะคือ 2 วัน 1 คืนนะจากกรุงเทพมาเขาใหญ่เนี่ยผมว่ามันเป็นอะไรที่แบบเราได้รีชาร์จนะครับ เราได้เจอกับทั้งธรรมชาติที่สวยงามในเวลาขับรถแค่2 ชั่วโมงนะฮะได้มาเจอวัตถุดิบนะฮะเอามาแคมปิ้งสนุกเดี๋ยวเราซับเนื้อให้เลือดเขาออกหน่อยเนาะแต่เราจะไม่ล้างเพราะว่าเขาว่ากันว่าเนื้อเนี่ยถ้าล้างแล้ว มันจะไม่อร่อยเท่าเดิมนะครับ ซึ่งอันนี้ก็ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่า เนื้อดีๆแบบนี้เกลือกับพริกไทยอย่างเดียวเลย แอบเอาเกลือดีๆมาจากกรุงเทพแล้วเนี่ยเอาเกลือมาเลยามานะ เมนูต่อไปนะครับ วันนี้เราได้ปลาดุกมาโอ้โหเป็นปลาดุกสดๆเลยจริงๆมันต้องบอกว่าเป็นๆนะครับ เดี๋ยวเราจะมาผัดเผ็ด ผมแอบเอาพริกแกงที่ผมตำเองกับมือนะฮะมาจากกรุงเทพ
มาทานอาหารกันครับทุกคนทานอาหารครับเอาเชิญครับพี่นั่งก่อนครับอันนี้เลยมีพี่แจ็คนะฮะเจ้าของนะฮะแล้วก็มีเชฟใช่ไหมครับ เชฟน็อตครับ ชื่ออะไรครับพี่น็อตนะครับแล้วก็ ยุทธครับ อ๋อพี่ยุทธด้วยนะ เฉยๆครับ อ๋อยุทธเฉย ยุทธเป็นแคมป์ไซต์แมเนเจอร์ตั้ง ๆเอา ตำแห เหร น่ อง ให้ ฮะอ๋อดีเลย ตั้งกันเองครับ ผมชอบบรรยากาศนะ ผมว่าบรรยากาศเยี่ยมเลยอ่ะ ก็มีความธรรมชาติ อร่อยไหมพี่ เดี๋ยวให้พี่โดมนำกรอบ กรอบดีครับ เข้มข้น เข้มข้นฮะ ดีพี่ แล้วเทรนด์การแคมปิ้งเนี่ยพอมันมาเต็มๆแบบเนี้ยมันเลยเป็นไอเดียไหมพี่ที่ทำให้พี่รู้สึกว่าพี่อยากจะเปิดตัวแคมป์ไฟนี้ขึ้นมาฮะ ใช่ครับ เพราะว่าแคมป์ไซต์เราทำทีหลัง อ๋อ ตอนแรกเราทำเป็นร้านอาหารทำคาเฟ่ก่อน อืม แล้วก็มีพอดีน้องๆในทีมงานทั้งเชฟแล้วก็หุ้นส่วนผมก็เป็นคนชอบแคมป์แล้วพวกนี้เขาแคมป์กันทุกสัปดาห์นะ อื ทำงานประจำแต่เขาแคมป์ ว้าว กันทุกสัปดาห์ทั่วประเทศอ่ะ ผมถามนิดนึงพี่ว่าแคมป์ให้อะไรกับเรา คือมันอยากทำอะไรก็ได้อะที่ในชีวิตประจำวันเราทำไม่ได้ จริงพี่ แค่เราขับรถออกจากกรุงเทพห่างมาสัก 50 โล ผมว่าเรารู้สึกใจมันโล่งแล้วนะ ใช่ขนาดเรายังไม่ถึงเรายังไม่ถึงแคมป์ ครับ ระหว่างทางก็สนุกเริ่ม อืม เราต้องไปทำอะไรบ้างต้องเตรียมอะไรบ้างอะไรเงี้ย แนะนำผมนิดนึงครับเจฟถ้ามาเขาใหญ่เนี่ยนอกจากเนื้อหรือว่าปลาเขื่อนเนี่ยมีอะไรที่มันเป็นไอเทมลับ ที่เป็นไอเทมหลักไม่นับข้างข่าว โอ้โหเดี๋ยว สตรอเบอรี่ด้วยสตรอเบอรี่ด้วย เขาใหญ่ก็ผลไม้ อืม ของฝากกุนเชียง ซึ่งกินไปได้จน กุนเชียง ใช่ กุนเชียง เชียงหมูยอ แอนหมูยอ แล้วก็กินไปได้จนถึงโคราชโคราชก็จะเป็นอาหารอีสานทับทิมอะไรประมาณนี้ ผมไม่เคยรู้ว่าหมูยอของโคราชเนี่ยดัง เราได้ยินแต่อุบลอะไรอย่างงี้นะ ใช่ หมูยอแต่ละพาร์ทจะไม่เหมือนกัน อืม จริงๆอ่ะสิ่งที่ให้อย่างหนึ่งที่มีคุณค่ามาก เชื่อไหมผมกับเชฟจริงๆอ่ะเป็นเพื่อนกันตั้งแต่ประถม มัธยมต้นเราแยกทางกัน ก็คือต่างคนต่างแยกโรงเรียนนะแล้วแคมป์อ่ะทำให้มาเจอกันเฉยเลย แล้วก็ยาวเลยมาจนถึงทุกวันเนี้ยแต่สิ่งที่ทำให้ออกทุกอาทิตย์ก็คือเหมือนเป็นการชาร์จแบตก็ไปนั่งที่เขาเรียกนั่งโง่ๆอะ ใช่ ไอ้แบบนั้นแหละ มันเป็นการโง่ที่ผ่อนคลายมาก เยี่ยมเลยครับ แล้วพี่แจ๊คอะครับ สุดท้าย สำหรับผมว่าการไปแคมป์มันทำให้เตือนเราว่าชีวิตแม่งง่ายมาก ผมใช้แคมป์ในการเตือนสติตัวเองทุกครั้งว่าจริง ๆ ชีวิตแม่งเรียบง่ายมาก Basic is ใช่ the best ใช่ นะฮะ Basic จริง ๆ แล้วมันคือดีที่สุด มันเตือนเราแหละ แต่ชีวิตประจำวันเราถูกบังคับให้ อืม ให้ยุ่งยากของพี่โดมบ้างดีกว่า ที่เมื่อกี้ผมพูดเลยครับ ก็คือผมรู้สึกว่าอย่างชีวิตผมอะงานผมวุ่นงานมันเร่งรีบ ผมต้องเดินทางตลอด จนบางครั้งผมไม่ได้อยู่กับตัวเองผมว่า 80% ในชีวิตการทำงานมันคือเรื่องที่เราทำให้คนอื่น แต่การที่มาแคมป์เนี่ยมันคือการนั่งโง่ๆอย่างที่พี่บอกอะแต่ผมทุกวิธีคือเราทำให้ตัวเอง มันเป็นการบำบัดสำหรับผมนะเนเจอร์เทอราปีอย่างหนึ่งมันเป็นการใช้ธรรมชาติบำบัดให้ตัวเราแบบบางเรื่องที่มันเครียดมันคลายอย่างที่พี่ว่า ครับ บางเรื่องที่มันทุกข์อยู่บางทีมันปลดปล่อย หรือบางครั้งความสุขที่เรามองว่ามันดูง่ายๆ แต่ว่าเราตักตวงได้อย่างเต็มที่
อีกหนึ่งไฮไลท์นะครับที่ใครได้มาสัมผัสเขาใหญ่เนี่ยก็ควรจะทำก็คือเรื่องของการปั่นจักรยานขึ้นมาบนอุทยาน หรือใครรู้สึกว่ามันจะเหนื่อยเกินไปก็ขับรถขึ้นมาก็ได้นะครับ แล้วก็ขึ้นมาบนเขาใหญ่เราจะได้เจอเพื่อนนะฮะตัวน้อยนะครับอยู่ข้างหลังเราอย่างนี้น่ารักมากๆเลยฮัลโหลน่าจะคุ้นกับคนดีนะครับเขานอนอาบแดดอยู่เสียงจักรยานเขาใหญ่แบบที่1เทค1นิวยอร์กได้แล้วครับ เชฟเหรอครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี เชฟ ครับ ครับโอ้กำลังนั่งโอ้โหเซอร์ไพรส์กับอาหารเยอะมากๆเลยนี่อยากให้เชฟแนะนำนิดนึงครับว่าจุดเด่นของบาโน่เนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ จุดเด่นของเราจะเป็นเรื่องของเนื้อที่เรา dry age นะครับแล้วก็เป็นเนื้อเราจะใช้เนื้อทางนิวซีแลนด์ซึ่งเป็น grass fed เราจะไม่เราจะไม่ใช้อาหาร รสชาติจะ รสชาติจะเข้มข้น อ๋อ และเนื้อจะหอม ถ้าเกิดมีคนอยากจะมาชิมที่ร้านเนี่ยการเดินทางเป็นยังไงครับ ก็ จากกรุงเทพ ของเราจะจากกรุงเทพมาเราอยู่ตรงกลางดงนะครับ เป็นกิโลเมตรที่ โอเค 42 ถนนมิตรภา เล พ ยทางเข้ามวกเหล็กมา เลยทางเข้ามวกเหล็กมาสักประมาณ 3 โล 10 กิโล 10 โลได้ใช่ไหม 10 กิโลได้ โอเ ครับ จริงๆได้ข่าวว่าร้านจริงๆเขาเปิดมา15 ปีแล้ว แต่เพิ่งจะย้ายมาตรงนี้ เพิ่งจะย้ายมา ได้ ตรงนี้ 2 ได้ 2 ปี ขอบคุณเชฟมากเลยครับ ขอบคุณ วันนี้ ครับ อยากทานแล้วครับเดี๋ยวเราชิมขอบคุณครับผม ครับ เชิญตามสบายครับ และอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับที่น่าทำมากๆนั่นคือเรื่องของการฝึกขี่ม้าครับตอนนี้ผมอยู่ที่โอเคคอรัลเขาใหญ่นะฮะนี่เลยที่นี่เขาเป็นโรงเรียนนะฮะสอนขี่ม้าสำหรับผู้ที่สนใจ แล้ววันนี้ผมมีมืออาชีพเลยมือโปรเลยนะฮะที่จะมาเทรนให้ผมขี่ม้า ผมว่ามันเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่เข้ากับบรรยากาศของเขาใหญ่ บรรยากาศขุนเขาแบบนี้แล้วก็ตำนานของคาวบอยเมืองไทยนะฮะเดี๋ยวเราไปดูม้าที่ผมจะขี่กันดีกว่าไปมา โอเค ตอนนี้ผมอยู่กับทายาทเจ้าของเลยนะครับ
คุณโจใช่ไหมครับ สวัสดีครับพี่ โทษทีนะครับ ขออนุญาตถ่ายไปด้วยนะฮะ ได้เลยครับยินดี วันนี้ ครับ มาขี่ม้าครั้งแรกเลยอ่ะของ ครับ พี่ ผม อ่ะเป็นไงบ้างครับ ยากไหมฮะ จริงๆขี่ม้าไม่ยากครับพี่ เหรอฮะ ง่ายมากนิดเดียวง่ายนิดเดียวครับ เหรอครับ แล้ววันนี้เราจะเริ่มกันยังไงดีกับเบสิกตรงนี้ เดี๋ยวเบื้องต้นโจให้อินโฟเมชันพี่แล้วก็เราจะเริ่มเรียนพื้นฐานด้านในก่อนประมาณไม่เกิน 20 นาที แล้ว หมา พาย ถึ ทิ ง ต มีเลคเชอร์ข้างในก่อนด้วย ใช่ครับ โอ้โห ดูแบบจริงจังมากเลย จริงๆก็คือว่าเหมาะนะสำหรับคนที่ไม่เคยขี่มาก่อน ใช่ครับ อ๋อเรียกว่า beginner ได้ ใช่ครับ ระดับปานกลางได้ หรือมืออาชีพใครอยากจะมาขี่ก็ได้ใช่ไหม ใช่ครับใช่ครับ โอ้ดีเลยอะแล้วเพราะอะไรถึงมาเปิดโอ้โหเป็นดูแบบสวยงามคลาสสิกขนาด จ นี้ ริงๆ เป็นธุรกิจครอบครัวทำมา 20 ปีแล้วครับทำมา เหรอฮะ 20 ปีแล้ว แล้วก็ นี่คือเป็นรุ่นทายาทแล้ว ใช่ครับ ต้องต่อมาจากของคุณพ่ออีกทีหนึ่งคุณพ่อคุณปู่ไล่คุณพ่อแล้วก็มาผม ผมแอบ ครับผม เก็บข้อมูลมา ว่าจบสถาบันเกี่ยวกับการขี่ม้าดูแลม้าเลยจากอเมริกา ครับผมจบ เล่าให้ Christian ครับ ฟังกันนิดนึงได้ไหมฮะ ครับก็เนื่องจากครอบครัวเนี่ยทำธุรกิจนี้มานานมาก แล้วก็คุณพ่อเลยมองว่าน่าจะเป็นช็อตคัทที่สุดแล้วที่จะส่งไปเรียนเกี่ยวกับสายตรงของเรื่องม้าโดยตรงไม่น่าจะมีหัวไปทางสัตวแพทย์ แต่คิดว่าน่าจะไปทาง equestrian คือฝึกขี่สอนนำเป็นหลักสูตรหรือเป็น certificate กลับมาใช้ในบ้านเรามันน่าจะพัฒนาไปได้ไกลกว่าครับผม อันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่มึงเคยได้ยินเหมือนกันว่ามีคนไปเรียนเรื่องเกี่ยวกับม้าแบบจริงๆจังๆแบบเนี้ย ครับผม แล้วผมแอบสืบข้อมูลอีกอย่างหนึ่งคุณโจเนี่ยร้องเพลงคันทรีเพราะมาก ใช่ไหมเมื่อกี้แอบเดินไปดูข้างในมีวิดีโอเป็นเหมือนมิวสิกวิดีโอด้วย ใช่ไหมครับ ขำๆเป็นงานอดิเรกครับพี่ ไม่ขำแล้วไม่ได้ดูโหร้องเพราะมากเลย เดี๋ยวขี่ไปวันนี้ร้องให้ผมฟังด้วยสักเพลงได้ไหมฮะ ได้ โอ้มันจะได้บรรยากาศมากๆเลยอ่ะขี่ไปแล้ว ได้ มีเพลง ได้ คันทรี ได้ อะไรอย่างเงี้ย ได้ครับพี่ โอเคเดี๋ยวเราไปเลคเชอร์ก่อนเนาะ ได้ครับ โอเคครับ โอเค ไปครับมา ครับ ถ้าเป็น English มันจะเป็น 2 มือทันที เพราะม้าจะถูกเทรนมาในแบบคอนโทรลถ้าเห็นหนังเขาบอย มือหนึ่งต้องไอเชือกอีกมือหนึ่งมาคอนโทรลสายมึงเห็นมือเดียวแล้วม้าจะถูกเทรนมาในรูปแบบนี้ มือเดียวแล้วมือขวามือที่ถนัดเนี่ยเหรอ มือที่ถนัดหรือไม่ถนัดก็ได้ครับพี่ได้ทั้ง 2 ด้าน ทีนี้พาร์ทในการใช้ง่ายมากครับพี่มันมี move forward ก็ให้ม้าไปด้านหน้าผ่อนสาย ผ่อนสายเขา ทีนี้พี่ดมหลังตรงไว้นะครับโอเค โอเคครับ หลังตรงเสร็จปุ๊บเวลาที่เบรก ครับ โว้วิพูดแบ็กและอย่าลืมว่าเราดึงสายกลับมา มันต้องมา plus กับ voice อ๋อ Sit มัน down ต้องอยู่ในจังหวะเดียวกัน ใช่ครับ ถ้าผมบอกเตรียมเบรกครับ1 2โว้วิพูนะครับแล้วก็ position ในเวลาเดียวกันพร้อมๆกัน ถ้าโจบอกเอาเร่งม้าออกครับ ผมผ่อนสายปุ๊บพี่โดมที่เราแอดเล็กแล้วก็เร่งมา add leg เลย ใช่ครับ ซ้ายขวาง่ายๆเลยไม่ยากเลยครับพี่ทีนี้เบื้องต้นเอาตามนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวถ้าติดขัดตรงไหนเดี๋ยวโจจะช่วยเพิ่มเติมให้ก่อนที่เราจะออกไปด้านนอกแต่จริงๆแล้วอย่างที่จะบอกทฤษฎีการขี่มันน้อย มันมีแค่นี้จริง ๆ แต่ต้องดูการตอบสนองของม้าที่มีต่อเราว่าเฮ้ยฟังไหมไม่ฟังฉันต้องแรงขึ้นฉันต้องบอกมันคล้ายๆกับเด็กบางทีมันโอมากไม่ได้ม้าต้องมีการหนักผ่อนเบาทีนี้ช้าๆนะครับพี่เบื้องต้นผมให้พี่โดมคอนโทรลม้าเดินไปตามรอบวงเหมือนที่โจพาเดินเมื่อกี้นี้เลยครับพี่เรามีหน้าที่คอนโทรลม้าก็เดินไป รู้สึกว่าเขาช้าพี่โดมเร่งมาอย่าปล่อยให้เขาช้า ไม่งั้นการขี่ไม่มีประสิทธิภาพอ่ะเร่งมาครับป่ะกระตุ้นแอดเล็กแล้วก็ทีนี้บังคับม้ายื่นมือไปด้านหน้าบังคับม้าชิดขวาท่าปืนชิดขวาไปครับดีแล้ววางมือต่ำดันสะโพกครับพี่ทีนี้เดี๋ยวพี่โดมจะเข้าใจว่าทำไมโจถึงบอกให้ดันสะโพกเพราะในการที่เราหยุดดันสะโพกเรากำลังจะปล่อยให้ม้า lead the rider เราจะไม่ปล่อยให้มันเป็นแบบนั้น เบื้องต้นพี่โดมดันสะโพกสมมุติสตาร์ช้าพี่โดมแอดเล็กครับ voice และชิดขวาดีเห็นไหมครับว่าเขากระเตื้องดีครับพี่โดมเตรียมเบรกมาครับ1 2โอ้ดึงสายโอเคปรับสายให้สั้นนิดนึงครับพี่โอเคพอนี้พอสั้นปุ๊บมันจะกระชับมือกว่า เป็นอะไรที่ใหม่ครับเพราะว่านี่เป็นครั้งแรกของผม จริง ๆทำรายการนี้มามีหลายอย่างครั้งแรกมากคราวก่อนเราไปขี่ช้างนะฮะวันนี้เรามาขี่ม้าก็เป็นเรื่องที่มีทั้งความเหมือนและความแตกต่าง อย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกได้ว่าเหมือนก็คือสัตว์เนี่ยเขาจะซิงก์กับคนเขาจะสามารถรับรู้ถึงความรู้สึกเราได้นะครับจริงๆแล้วไวกว่ามนุษย์รู้สึกนะครับ แล้วก็เทคนิคการขี่เนี่ยระหว่างม้ากับช้างเนี่ย completely แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง เพราะว่าอย่างที่บอกช้างก็ตัวใหญ่ม้าก็ตัวเล็กแบบนี้นะฮะแต่ผมชอบมากเลยวันนี้ผมรู้สึก
เป็นประสบการณ์ที่ดี ครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราลุยกันต่อครับ ถือว่าเป็นกิจกรรมที่สนุกมากนะครับ และครั้งนี้มันเป็นครั้งแรกของผมเลยที่ผมได้ทดลองขี่ม้านะครับ โดยมีครูฝึกที่ถูกต้องนะฮะ ถึงแม้เป็นเวลาสั้นๆนะครับ แต่ว่ารูทในการเดินเนี่ยถ้าใครมีเวลามากกับผมนะครับผมแนะนำเลยนะครับให้มาที่นี่เลย เพราะว่ารูทเขามีหลากหลายสั้นยาวต่างกันนะครับ รวมถึงมีครูฝึกที่เรียนมาโดยตรงเลยอะเรื่องเกี่ยวกับม้าโดยเฉพาะนะฮะก็เป็นประสบการณ์ที่ผมว่าเยี่ยมมากๆเลย เดี๋ยวเราไปไหนกันต่อครับผม ผมจะเดินทางกลับนะครับพี่ผ่านตรงเมนนี้ไปก็ถึงฟาร์มแล้วครับ โอเคได้สวยมากเลยครับตรงนี้ ครับผม ขออยู่ตรงนี้สักครู่ได้ไหมฮะ ได้เลย เราดูซันเซ็ตกันก่อนซันเซ็ตค่อยกลับได้ไหมอะ ได้ครับ โอเคขอบคุณครับ การมาแคมปิ้งที่เขาใหญ่ของผมในครั้งนี้ นอกจากจะได้หลีกหนีความวุ่นวายในเมืองใหญ่แล้ว ผมยังได้อยู่กับตัวเอง ได้คิด ได้อยู่กับสิ่งที่ผมรัก นั่นคือการทำอาหาร นอกจากนั้น ผมยังได้แลกเปลี่ยนความคิด มุมมองกับเพื่อนใหม่ๆ ที่มีความคิดคล้ายๆกัน เขาใหญ่ไม่ได้มีดีแค่ธรรมชาติที่สวยงาม แต่เขาใหญ่ยังเปิดโอกาสให้เราได้อยู่กับตัวเอง ได้คิด ได้รู้จักตัวเองให้มากขึ้น